ที่หนึ่งนะครับแม่โอ้โหอีเมอร์สันสิงห์พี่มวยไทยพบกับนาซีสิงห์ครูจรูนแม่มาในรูปแบบของการฟุตเวิร์กนะโอ้โหต่อยเป็นชุดเลยนะแม่นาซีโอ้ยทีว่าไปโอ้แล้วเวทีมันโดนนับไปก่อนนะครับต่อกันเข้ามานับไป8แล้วนี่จังหวะกันเข้าบวกกันทีเดียวนะครับแม่นี่โอ้โหไม่ไหวกันแล้วนะครับแม่